จ้าผู้ชายเวรเลยเอาไว้บอกเพื่อนกูโดนแน่ๆเพื่อนกูยิงเกย์อยู่มาโรงเรียนนะสวัสดีเพื่อนๆ วันที่ พวกเองได้แฟนเพศอะไรผู้ชายผู้หญิงเดี๋ยววิ่งมา ยังไม่พร้อมบอกหรอกไว้รอ วันที่เอ็งบอกนึกไว้บอกนะ เกมเล่นเกมเปล่าคนได้ 1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก เพราะว่าคนแรกเลยว่ะ ไวนะเนี่ยมันใช่ ไม่อยู่แล้วจบ แล้วจ้า รอ EP 3